เกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่งเด็กที่โตในบ้านเศรษฐีต้องย้ายไปอยู่หมู่บ้านชนบทบนภูเขาและเด็กอีกคนจากชนบทที่ครอบครัวยากจนกลับต้องย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่ในเมืองที่ทันสมัยของจีนและคำถามก็คือการสลับชีวิตแบบนี้จะเปลี่ยนตัวเด็กทั้งสองคนได้จริงหรือสุดท้ายมันเป็นแค่ดราม่าที่สร้างขึ้นเพื่อคนดูเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศจีนเมื่อปี 2006 ตอนนั้นมีรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งของจีนที่ชื่อ Metamorphosis หรือเรียกสั้นๆว่ารายการ Exchange รายการสลับชีวิตผลิตโดยหูหนานทีวีได้กล้าทำในสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนทีมงานเลือกเด็กสองคนที่ใช้ชีวิตแตกต่างกันสุดขั้วแล้วให้ทั้งคู่มาสลับชีวิตกันเป็นเวลา7 วันสลับบ้านโรงเรียนสังคมและสลับวิถีชีวิตทั้งหมดไม่มีเงินรางวัลไม่มีการแข่งขันมีเพียงคำถามเดียวถ้าเด็กสองคนที่เติบโตมาเหมือนอยู่คนละโลกได้ลองใช้ชีวิตของกันและกันดูพวกเขาจะเปลี่ยนไปได้จริงไหมฟังดูเหมือนการทดลองทางสังคมใช่ไหมคะแต่ไม่มีใครคาดคิดว่ารายการนี้จะกลายเป็นหนึ่งในรายการที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของจีนมีทั้งคนที่บอกว่ามันเปลี่ยนชีวิตเด็กได้จริงและก็มีอีกหลายคนที่บอกว่ารายการนี้กำลังเปลี่ยนชีวิตคนให้กลายเป็นความบันเทิงวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเด็กสองคนที่เป็นเหมือนตัวแทนของจีนในยุคนั้นคนแรกเราจะเรียกเธอว่าน้องหลี่ตอนที่ทีมงานไปเจอเธอครั้งแรกน้องหลี่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆบนภูเขาในมณฑลยูนนานบ้านของเธอเรียบง่ายมากๆไม่มีของเล่นแพงๆไม่มีห้องนอนสวยๆแล้วก็ไม่มีพ่อแม่อยู่ที่บ้านเพราะเหมือนกับครอบครัวในชนบทอีกจำนวนมากเลยในประเทศจีนในเวลานั้นที่พ่อของเธอต้องออกเดินทางเข้าไปทำงานในเมืองเพื่อหาเงินแล้วก็ส่งกลับมาที่บ้านส่วนแม่ของเธอนั้นได้จากเธอไปนานแล้วส่วนน้องหลีเนี่ยก็เติบโตมากับคุณปู่คุณย่านะคะชีวิตของเธอในแต่ละวันเนี่ยก็เหมือนกับเด็กชนบททั่วๆไปตื่นเช้าไปโรงเรียนกลับมาช่วยงานบ้านแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเดิมๆซ้ำๆแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ทีมงานสังเกตเห็นทุกครั้งที่มีคนถามถึงพ่อกับแม่สีหน้าของน้องหลีก็จะเปลี่ยนไปทันทีเธอไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายไม่ได้โวยวายแต่แค่จะเงียบลงเท่านั้นเหมือนกำลังคิดถึงใครบางคนและนั่นทำให้ทีมงานตัดสินใจที่จะเลือกน้องหลีเข้าร่วมรายการไม่กี่วันต่อมาน้องหลีได้รับข่าวว่าเธอกำลังจะต้องเดินทางออกจากหมู่บ้านเพื่อไปใช้ชีวิตอยู่กับอีกครอบครัวหนึ่งครอบครัวที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อนและการเดินทางครั้งนั้นจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอได้นั่งเครื่องบินสำหรับหลายๆคนการขึ้นเครื่องบินอาจเป็นเรื่องธรรมดาแต่สำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมันคือโลกอีกใบหนึ่งเลยเพราะทุกอย่างรอบตัวดูใหม่ไปหมดทั้งสนามบินเครื่องบินผู้คนและเมืองที่กำลังจะเดินทางไปแต่น้องหลียังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอมากที่สุดไม่ใช่การขึ้นเครื่องบินแต่มันคือครอบครัวใหม่ของเธอที่กำลังรอเธออยู่บ้านหลังนี้จะกลายเป็นบ้านของน้องหลีในอีก7 วันข้างหน้าเมื่อเครื่องบินลงจอดเด็กผู้หญิงจากหมู่บ้านบนภูเขากำลังจะได้เจอกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่หลังจากนี้ผู้หญิงคนนี้จะกลายเป็นคำว่าแม่สำหรับเธอผู้หญิงคนนี้ชื่ออูหลี่เธอเป็นแม่ของเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่งนะคะที่เข้าร่วมรายการและตอนที่เธอมารับน้องหลี่ที่สนามบินเนี่ยเธอก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเด็กผู้หญิงที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในบ้านของเธอเนี่ยเคยผ่านอะไรมาบ้างจนกระทั่งระหว่างทางแม่ใหม่ของน้องหลีก็ถามถึงแม่ของน้องหลิวแล้วคำตอบของเด็กคนนี้ทำให้ผู้หญิงที่นั่งข้างๆเนี่ยถึงกับชะงักเลยเพราะน้องหลีบอกว่าเธอไม่มีแม่แล้วแม่ของเธอจากเธอไปนานแล้วตั้งแต่เธอยังเล็กๆอยู่และนี่คือเหตุผลว่าทำไมสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างน้องหลีกับแม่ใหม่ถึงไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเด็กชนบทที่ได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในเมือง
แต่มันกลายเป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่กำลังตามหาความรู้สึกของคำว่าแม่หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ค่อยๆเปลี่ยนไปจากคนแปลกหน้ากลายเป็นคนที่เริ่มสนิทกันมากขึ้นและรายการก็ไม่ได้พยายามขายแค่เรื่องเด็กชนบทเข้ามาเจอชีวิตที่ดีขึ้นแต่มันกำลังจะทำให้เราเห็นว่าเด็กคนหนึ่งต้องการอะไรมากที่สุดในชีวิตสำหรับน้องหลีแล้วการที่ได้เข้ามาอยู่ในเมืองอาจเป็นประสบการณ์ใหม่แต่สิ่งที่เธอให้ความสำคัญที่สุดกลับไม่ใช่ของแพงไม่ใช่บ้านใหญ่และไม่ใช่ชีวิตที่สะดวกสบายแต่คือการได้มีใครสักคนหนึ่งที่เธอสามารถเรียกว่าแม่และเรื่องนี้ไม่ได้จบลงพร้อมกับรายการนะคะเพราะหลังจากการถ่ายทำจบเนี่ยแม่ใหม่ของน้องหลียังคงติดต่อกับเธออยู่เสมอถึงขั้นเคยคิดเรื่องรับน้องหลีมาเลี้ยงจริงๆแม้ว่าสุดท้ายจะไม่ได้รับมาเป็นบุตรบุญธรรมแต่ทั้งคู่ก็ยังติดต่อและไปมาหาสู่กันต่อมาอีกหลายปีเลยข้อมูลย้อนหลังระบุว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดำเนินต่อไปหลังรายการจบและมีการพบกันในช่วงปิดเทอมด้วยและนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่เคสของน้องหลีถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ประสบความสำเร็จที่สุดของรายการเพราะอย่างน้อยเนี่ยสำหรับเด็กคนหนึ่งการสลับชีวิตครั้งนี้ไม่ได้จบลงตอนกล้องหยุดถ่ายแต่มันถูกสร้างความสัมพันธ์บางอย่างขึ้นมาที่ยังคงอยู่ต่อแม้รายการจะจบลงไปแล้วก็ตามแต่ถ้าเราคิดว่าเด็กทุกคนที่เข้าร่วมรายการจะได้รับผลลัพธ์แบบน้องหลีแล้วก็เราอาจจะต้องคิดใหม่เพราะเด็กอีกคนนึงกลับเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามเลยแทบทุกอย่างเรื่องของน้องหลีอาจเป็นหนึ่งในเคสที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าบางทีการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมได้เจอคนใหม่ๆและได้สัมผัสความรักจากครอบครัวหนึ่งไปสู่อีกครอบครัวหนึ่งอาจเปลี่ยนชีวิตเด็กคนหนึ่งได้จริงรายการนี้มีเด็กเข้าร่วมหลายซีซั่นมากๆและเด็กแต่ละคนก็มีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปคราวนี้เราจะข้ามไปดูอีกเคสหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเคสจากซีซั่น 8 ของรายการในปี 2014 เด็กคนนี้มาจากเมืองซีอานอายุก็ประมาณราวๆ 16-17 ปีถ้าน้องหลีทำให้เรารู้สึกอบอุ่นแล้วก็เด็กคนนี้อาจทำให้เราปวดหัวแทนค่ะเราจะเรียกเขาว่าน้องหวังนะคะขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าน้องหวังไม่ใช่เด็กที่สลับชีวิตกับน้องหลีนะคะแต่เป็นอีกตอนหนึ่งอีกครอบครัวหนึ่งและอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งของรายการแต่เราเอา2เคสนี้มาเล่าให้ฟังเพราะมันทำให้เห็นภาพที่น่าสนใจมากๆเพราะในรายการเดียวกันเนี่ยสามารถทำให้เด็ก2คนที่มีพื้นฐานต่างกันสุดขั้วต้องมาเจอกับประสบการณ์ที่แตกต่างกันแค่ไหนก่อนที่เราจะพาน้องหวังออกจากเมืองเรามารู้จักกันก่อนว่าเด็กคนนี้ใช้ชีวิตยังไงมาก่อนเพราะถ้าเราเห็นแค่ตอนที่เขาไปถึงชนบทแล้วเราอาจคิดว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงดูก้าวร้าวขนาดนี้นะแต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูชีวิตของเขาก่อนเข้ารายการแล้วก็เราจะเริ่มเข้าใจว่าพฤติกรรมทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวน้องหวังเติบโตในเมืองซีอานมีครอบครัวที่สามารถดูแลเขาได้ค่อนข้างดีเขามีเงินใช้มีของแบรนด์เนมและคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างสะดวกสบายแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีปัญหาเรื่องพฤติกรรมอย่างหนักมีทั้งการสูบบุหรี่การทะเลาะวิวาทและมีปัญหากับที่โรงเรียนด้วยเรื่องหนึ่งที่ทำให้เห็นภาพชีวิตของน้องหวังได้ชัดมากก็คือเขาไม่ได้เป็นเด็กที่ขาดอะไรแต่กลับเป็นเด็กที่ดูเหมือนจะไม่รู้ว่าควรพอเมื่อไหร่เงินก็มีของก็มีคนคอยดูแลก็มีแต่การควบคุมตัวเองกลับเป็นอีกเรื่องหนึ่งครอบครัวจึงตัดสินใจให้เขาเข้าร่วมรายการและคราวนี้เขาจะต้องทิ้งชีวิตในเมืองเอาไว้ข้างหลังแล้วเดินทางไปยังพื้นที่ชนบทของมณฑลชิงไห่เพื่อใช้ชีวิตกับครอบครัวที่มีวิถีชีวิตแตกต่างจากเขาแทบทุกอย่างเลยไม่มีร้านสะดวกซื้ออยู่ใกล้ๆไม่มีชีวิตแบบในเมืองไม่มีเงินให้ใช้ตามใจและที่สำคัญไม่มีพ่อแม่ของเขาคอยจัดการทุกอย่างให้อีกแล้ววันแรกที่มาถึง
สิ่งแรกที่เกิดขึ้นก็คือของที่เขาคุ้นเคยต้องถูกเอาออกไปไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เงินบุหรี่และของใช้ส่วนตัวบางอย่างเพราะกติกาของรายการก็คือถ้าจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ต้องลองใช้ชีวิตแบบคนที่นี่จริงๆและตรงนี้เองค่ะที่เราเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างเด็กที่เคยมีทุกอย่างกับเด็กที่ไม่เคยมีอะไรให้เลือกมากนักเพราะน้องหวังไม่ได้มองเรื่องนี้ว่าเป็นการผจญภัยเขามองว่ามันกำลังพรากสิ่งที่เขาคุ้นเคยไปจากตัวเขาแล้วอารมณ์ของเขาก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆจากความไม่พอใจกลายเป็นการทะเลาะกับทีมงานและมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะสถานการณ์เนี่ยรุนแรงจนเขาเนี่ยหยิบไม้ขึ้นมาลองคิดดูนะคะว่าเด็กผู้ชายวัย16-17 ปีเนี่ยเพิ่งถูกพาออกมาจากชีวิตที่ตัวเองคุ้นเคยเงินก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มีบุหรี่ก็ไม่มีและตอนนี้กำลังอยู่ท่ามกลางคนแปลกหน้าแล้วเขาก็ระเบิดมันออกมาว่าผมจะกลับบ้านแต่ปัญหาคือบ้านอยู่ไกลออกไปมากเลยนะและเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าอีกหลายวันที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะเปลี่ยนตัวเขาไปได้มากแค่ไหนกันเพราะหลังจากความวุ่นวายทั้งหมดน้องหวังก็ได้พบกับคนที่เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยนั่นก็คือคุณปู่ซางชายชราคนหนึ่งในชนบทของชิงไห่ที่มีชีวิตแตกต่างจากน้องหวังแทบทุกอย่างเลยไม่มีเงินทองแบบที่น้องหวังคุ้นเคยไม่มีชีวิตในเมืองไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแต่ที่อย่างหนึ่งที่คุณปู่มีและน้องหวังอาจไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องการมันนั่นก็คือความอดทนเพราะในวันที่น้องหวังกำลังโกรธคุณปู่ไม่ได้พยายามเอาชนะเขาไม่ได้เอาเงินมาล่อไม่ได้ขู่เขาแต่กลับพยายามเข้าหาเด็กคนนี้เหมือนกับหลานคนหนึ่งและจากตรงนี้เรื่องราวของน้องหวังก็เริ่มน่าสนใจขึ้นเพราะเด็กคนที่เราเห็นในวันแรกกับเด็กที่กำลังจะปรากฏตัวในอีกไม่กี่วันข้างหน้าอาจไม่ใช่คนเดียวกันคำถามคือน้องหวังจะเปลี่ยนจริงไหมเนี่ยหรือสุดท้ายต่อให้เขาได้เห็นชีวิตที่ลำบากกว่าตัวเองมากแค่ไหนพอกลับไปบ้านแล้วเนี่ยเขาก็กลับไปเป็นเด็กเหมือนคนเดิมแล้วหลังจากวันแรกที่น้องหวังระเบิดอารมณ์ออกมาชีวิตของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปทีละนิดจากเด็กที่เคยมีคนคอยจัดการทุกอย่างให้ตอนนี้เขาต้องเริ่มทำทุกอย่างด้วยตัวเองและตื่นเช้าทำงานช่วยครอบครัวกินอาหารแบบที่เขาไม่คุ้นเคยและที่สำคัญเนี่ยต้องอยู่โดยไม่มีเงินด้วยแล้วก็ไม่มีโทรศัพท์และไม่มีชีวิตแบบเดิมที่เขาเคยมีช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็ยังต่อต้านอยู่นะคะเพราะสำหรับน้องหวังแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อเที่ยวแต่ถูกบังคับให้เผชิญกับชีวิตอีกแบบหนึ่งจริงๆสิ่งที่ค่อยๆเปลี่ยนเขากับไม่ใช่กฎของรายการแต่เป็นคุณปู่ซางคุณปู่ไม่ได้พยายามสอนเขาด้วยคำพูดสวยๆแต่น้องหวังเห็นชีวิตจริงของครอบครัวนี้ว่าทุกมื้ออาหารเนี่ยกว่าจะได้มาต้องแลกด้วยแรงงานและทุกอย่างที่มีอยู่ในบ้านไม่ได้เกิดขึ้นเพราะมีเงินซื้อได้ทันทีแล้วเด็กที่เคยใช้เงินแบบไม่ต้องคิดมากก็เริ่มได้เห็นว่าคนบางคนใช้ชีวิตทั้งวันเพื่อให้ได้สิ่งที่เขาเคยใช้เงินซื้อภายในไม่กี่นาทีตรงนี้แหละค่ะที่รายการเริ่มทำให้เราเห็นอะไรบางอย่างเพราะการสลับชีวิตครั้งนี้ไม่ได้กำลังสอนน้องหวังว่าจนดีกว่ารวยหรือคนชนบทดีกว่าคนในเมืองแต่มันกำลังทำให้เด็กคนหนึ่งได้เห็นชีวิตที่ตัวเองไม่เคยเห็นมาก่อนแต่แล้วก็เกิดสิ่งที่คนดูรอคอยจากเด็กที่วันแรกยังโกรธยังต่อต้านและยังอยากกลับบ้านอยู่ตลอดเวลาน้องหวังค่อยๆเริ่มผูกพันกับคนในบ้านโดยเฉพาะกับคุณปู่และนี่เป็นจุดที่ทำให้คนดูเริ่มสงสัยว่าหรือจริงๆแล้วเด็กคนนี้ไม่ได้เป็นเด็กเลวเขาอาจเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบหนึ่งจนไม่เคยรู้เลยว่าชีวิตของคนอื่นแตกต่างจากเขามากแค่ไหนเพราะลองคิดดูนะคะ
ถ้าคุณเกิดมาในบ้านที่มีทุกอย่างพ่อแม่มีเงินอยากได้อะไรก็ซื้อให้มีคนคอยดูแลคุณอาจไม่เคยรู้เลยว่าโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมีค่าเท่ากับค่าแรงของใครบางคนตั้งหลายเดือนหรืออาหารหนึ่งมื้อกว่าจะมาอยู่บนโต๊ะได้ต้องผ่านมือของใครมาบ้างและนี่อาจเป็นสิ่งที่รายการต้องการให้เด็กๆได้เห็นไม่ใช่แค่ความลำบากแต่คือชีวิตของคนอีกฝั่งหนึ่งของประเทศที่พวกเขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนแต่เราต้องตั้งคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะแล้วถ้าเด็กเปลี่ยนไปจริงเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปได้นานแค่ไหนกันเพราะการได้อยู่ในชนบทเพียงไม่กี่วันกับการกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆเป็นปีๆแล้วก็มันไม่เหมือนกันเลยนะคะและนี่คือสิ่งที่ทำให้เคสของน้องหวังน่าสนใจมากๆเพราะตอนที่อยู่ในรายการเนี่ยเราเห็นเด็กคนหนึ่งค่อยๆเปลี่ยนไปแต่เมื่อกล้องหยุดถ่ายแล้วก็คำถามจริงๆก็เพิ่งเริ่มต้นเขาจะกลับไปเป็นคนเดิมหรือเปล่านะกลับมาที่น้องหลีกันค่ะจำได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้เราเจอน้องหลีเด็กผู้หญิงจากยูนนานเดินทางออกจากหมู่บ้านแล้วได้ไปเจอกับครอบครัวใหม่เรื่องของน้องหลีน่าสนใจตรงที่ว่าความสัมพันธ์ของเธอกับแม่ใหม่ไม่ได้จบลงพร้อมกับรายการทั้งสองคนยังคงติดต่อกันยังพบกันและความสัมพันธ์นี้ยังดำเนินต่อไปหลังจากกล้องหยุดถ่ายเพราะฉะนั้นถ้าเรามองจากชีวิตของน้องหลีแล้วเราอาจจะพูดได้ว่ารายการนี้สร้างการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่อยู่ต่อหลังรายการได้จริงๆแต่ปัญหาคือน้องหลีไม่ใช่ตัวอย่างของเด็กทุกๆคนและนี่คือเหตุผลที่เราต้องกลับมาดูน้องหวังเพราะถ้าการสลับชีวิตสามารถเปลี่ยนคนได้จริงเราก็ต้องถามว่าน้องหวังเปลี่ยนไปได้แค่ไหนและที่สำคัญเปลี่ยนไปตลอดชีวิตหรือเปล่านะแล้วคำตอบของเรื่องนี้กลับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดค่ะเพราะหลังจากรายการจบชีวิตของน้องหวังไม่ได้กลายเป็นนิทานแบบเด็กเกเรได้บทเรียนแล้วกลายเป็นเด็กดีตลอดไปชีวิตจริงมันซับซ้อนกว่านั้นมากและเมื่อเราเริ่มย้อนกลับไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นหลังรายการเราจะเห็นอีกด้านหนึ่งของรายการ Exchange ด้านที่ทำให้คนจีนจำนวนไม่น้อยเริ่มตั้งคำถามว่ารายการนี้กำลังช่วยเด็กจริงๆหรือกำลังเอาชีวิตของเด็กมาสร้างเป็นความบันเทิงให้คนดูเพราะยิ่งรายการดังคนก็ยิ่งอยากเห็นเรื่องที่แรงขึ้นดราม่าขึ้นและสุดท้ายคำถามก็ไม่ได้อยู่ที่เด็กสองคนนี้อีกต่อไปเพราะมันกลายเป็นคำถามถึงตัวรายการเองเราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วค่ะและถ้าถามว่ารายการ Exchange เปลี่ยนชีวิตเด็กได้จริงไหมคำตอบอาจไม่ใช่แค่ใช่หรือไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กแต่ละคนแตกต่างกันมากเด็กบางคนเปลี่ยนจริงอย่างน้องหลีรายการไม่ได้ทำให้เธอรวยขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่ทำให้เธอได้เจอกับครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่ยังคงติดต่อและดูแลเธอต่อแม้รายการจะจบไปแล้วนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้เพราะมันไม่ได้จบพร้อมกับเครดิตท้ายรายการแต่ในขณะเดียวกันเราก็มีเด็กอย่างน้องหวังที่ทำให้เราเห็นว่าการพาเด็กคนหนึ่งออกจากโลกเดิมไม่ได้หมายความว่าเมื่อเขากลับบ้านแล้วเขาจะกลายเป็นคนใหม่ในทันทีสงสัยไหมคะว่าแล้วรายการต้องการอะไรกันแน่ถ้าย้อนกลับไปดูแล้วก็จุดเริ่มต้นของรายการแนวคิดมันน่าสนใจมากค่ะการเอาเด็กจากคนละโลกให้มาใช้ชีวิตของกันและกันเพื่อให้พวกเขาได้เห็นว่าโลกไม่ได้มีแค่แบบที่ตัวเองเคยรู้จักเด็กในเมืองได้เห็นความลำบากของชนบทเด็กชนบทได้เห็นโอกาสของในเมืองและคนดูเองก็ได้เห็นประเทศจีนอีกด้านหนึ่งด้วยเพราะจีนในช่วงเวลาที่รายการออกอากาศนั้นกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเมืองกำลังร่ำรวยขึ้นครอบครัวชนชั้นกลางก็เพิ่มมากขึ้นเด็กจำนวนหนึ่งเติบโตมากับโทรศัพท์เงินการศึกษาและชีวิตที่สะดวกสบายในขณะที่อีกด้านหนึ่งของประเทศยังมีเด็กที่เติบโตในพื้นที่ชนบทและมีโอกาสทางชีวิตแตกต่างกันมากเพราะฉะนั้น
ถ้ามองในมุมนี้รายการ Exchange ไม่ได้เป็นแค่รายการเกี่ยวกับเด็กแต่มันสะท้อนความแตกต่างของจีนในช่วงเวลานั้นอย่างชัดเจนมากเมืองกับชนบทคนมีเงินกับคนไม่มีเงินจีนยุคใหม่กับจีนแบบเดิมและนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่รายการนี้ได้รับความสนใจอย่างมากๆแต่ด้านมืดก็เริ่มตามมาเพราะเมื่อรายการประสบความสำเร็จปัญหาก็เริ่มตามมาเหมือนกันคนดูบางส่วนเริ่มตั้งคำถามว่าเด็กเหล่านี้ถูกเลือกมาเพราะต้องการช่วยจริงๆหรือเพราะว่าชีวิตของพวกเขาน่าสนใจพอที่จะสร้างเรตติ้งมีเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับรายการว่าเมื่อเวลาผ่านไปความดราม่าของบางตอนก็เริ่มรุนแรงขึ้นเด็กบางคนถูกนำเสนอในภาพของเด็กมีปัญหาหรือเด็กบ้านรวยที่เอาแต่ใจจนเกิดคำถามว่าสิ่งที่เราเห็นบนหน้าจอเป็นตัวตนของเด็กจริงๆหรือเป็นเพียงภาพที่รายการเลือกมาให้เราเห็นและนี่คือเรื่องที่ต้องระวังเราต้องแยกให้ออกนะคะว่าอะไรคือข้อเท็จจริงและอะไรคือคำวิจารณ์จากคนดูเพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการพูดถึงเบื้องหลังการถ่ายทำมีทั้งคนที่มองว่าเด็กบางคนถูกชี้นำมีการตั้งคำถามถึงการตัดต่อและมีคนสงสัยว่าบางสถานการณ์ถูกทำให้ดราม่ามากขึ้นหรือเปล่าแต่เราไม่ควรพูดว่ารายการจัดฉากทั้งหมดถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจนรองรับนะคะแล้วมาถึงคำถามที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุดวันนี้รายการ Exchange ยังทำอยู่หรือเปล่าคำตอบก็คือไม่มีแล้วนะคะรายการออกอากาศต่อเนื่องมาหลายปีแต่สุดท้ายก็หยุดการผลิตรายการในรูปแบบเดิมและไม่ได้กลับมาเป็นรายการหลักเหมือนยุคที่เคยโด่งดังแล้วทำไมรายการแบบนี้ถึงหายไปล่ะก็เพราะว่าโลกเปลี่ยนไปค่ะจีนเปลี่ยนสื่อเปลี่ยนเด็กก็เปลี่ยนและคนดูก็เปลี่ยนในยุคที่ทุกคนมีโทรศัพท์เด็กสามารถสร้างคอนเทนต์ของตัวเองได้คนดูมีทางเลือกมากขึ้นและเรียลิตี้โชว์แบบที่เอาชีวิตเด็กจริงๆมาถ่ายทอดก็เริ่มถูกตั้งคำถามมากขึ้นเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องความเป็นส่วนตัวของเด็กผลกระทบต่อชีวิตหลังรายการและคำถามว่าเด็กวัยนี้ควรต้องแบกรับชื่อเสียงและภาพลักษณ์จากรายการไปอีกนานแค่ไหนกันถ้าให้เรากลับไปดูรายการ Exchange ในวันนี้เราคิดว่าเราคงพูดไม่ได้ว่ารายการนี้ดีหรือเลวเพราะมันมีทั้งสองด้านอยู่พร้อมกันด้านหนึ่งมันทำให้เด็กบางคนได้เห็นโลกที่ไม่เคยเห็นได้เจอผู้คนที่อาจเปลี่ยนชีวิตและในบางกรณีความสัมพันธ์เหล่านั้นยังอยู่ต่อหลังรายการจบและอีกด้านหนึ่งเราก็ต้องไม่ลืมว่าเด็กเหล่านี้ยังคงเป็นเด็กอยู่พวกเขาไม่ได้สมัครมาเป็นนักแสดงและเมื่อเรื่องราวของพวกเขาถูกออกอากาศคนทั้งประเทศก็สามารถวิจารณ์พวกเขาได้เด็กคนหนึ่งอาจถูกจดจำไปอีกหลายปีว่าเด็กเกเรและอีกคนอาจถูกจดจำว่าเด็กยากจนที่น่าสงสารทั้งที่จริงๆแล้วชีวิตของคนคนหนึ่งไม่ได้มีแค่ช่วงเวลาที่กล้องกำลังถ่ายทำและนี่คือสิ่งที่เราคิดว่าน่าสนใจที่สุดของรายการ Exchange รายการตั้งคำถามว่าถ้าเราเอาเด็กสองคนมาสลับชีวิตกันพวกเขาจะเปลี่ยนไหมแต่พอดูจนจบเรากลับรู้สึกว่าคำถามที่สำคัญกว่าอาจเป็นเรามีสิทธิ์เอาชีวิตของเด็กคนหนึ่งมาทดลองเพื่อให้คนอื่นได้เรียนรู้หรือเปล่าเพราะบางทีสิ่งที่รายการเปลี่ยนอาจไม่ใช่แค่ชีวิตของเด็กคนหนึ่งแต่อาจเป็นมุมมองของคนดูนับล้านคนที่ได้เห็นว่าประเทศจีนไม่ได้มีแค่เมืองใหญ่ไม่ได้มีแค่คนรวยและไม่ได้มีแค่เด็กที่เติบโตมากับความสะดวกสบายยังมีอีกหลายชีวิตที่อยู่ห่างจากโลกนั้นออกไปหลายพันกิโลเมตรและนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมรายการที่เริ่มต้นจากการให้เด็กสองคนสลับชีวิตกันถึงกลายเป็นรายการที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องกลับมามองคำว่าความเหลื่อมล้ำครอบครัวการเลี้ยงดูและโอกาสในชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับเราแล้วเนี่ยน้องหลี่กับน้องหวังไม่ได้เป็นแค่เด็กสองคนจากรายการโทรทัศน์จีน
แต่เป็นเหมือนภาพสองด้านของจีนในช่วงเวลาหนึ่งคนหนึ่งเติบโตจากชนบทอีกคนหนึ่งเติบโตจากเมืองคนหนึ่งได้เห็นโลกที่กว้างขึ้นและอีกคนถูกบังคับให้เห็นโลกที่ตัวเองไม่เคยรู้จักมาก่อนและสุดท้ายเราอาจไม่มีทางรู้แน่ๆว่ารายการเปลี่ยนพวกเขาไปมากแค่ไหนแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือหลังจากรายการจบแล้วชีวิตของพวกเขาก็ยังคงดำเนินต่อไปและนั่นแหละค่ะสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องราวของรายการ Exchange ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของรายการโทรทัศน์แต่มันคือการเดินทางเข้าไปดูชีวิตของคนสองคนที่เติบโตมาในโลกคนละใบแล้ววันหนึ่งได้ลองก้าวเข้าไปอยู่ในโลกของอีกคนหนึ่งและเมื่อเราเดินทางกลับออกมาแล้วเนี่ยคำถามสุดท้ายก็ยังคงอยู่ถ้าเป็นเราจะเปลี่ยนไปไหมถ้าชอบคลิปของเราและอยากสนับสนุน Beyond Map แล้วก็สามารถสนับสนุนได้ตามด้านล่างนี้นะคะและทุกการสนับสนุนจะช่วยให้เรามีแรงในการทำคลิปดีๆต่อไปขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตาม Beyond Map ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ